ครับวันนี้เราก็จะมาสอนโหลดโปเกมอนกันนะครับแรกให้คนเข้าไปที่ตั้งค่านะครับเลื่อนลงมาที่สุดโทรศัพท์หมายเลขบิวเผื่อมันจะขึ้นว่าไม่จำเป็นคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วก็ออกแล้วก็เข้าไปที่สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ปิดอนุญาตให้จำลองตำแหน่งครับจะเปิดก็ปิดแล้วก็ตำแหน่งโหลดความเป็นนำส่งครับเข้ามาที่โหมดนั้นเนี่ยจะโหลดโปเกมอนก็แอปทอยเนี่ยเลื่อนลงมานี่ดาวน์โหลดโปเกมอนแล้วโปเกมอนครับก็ดาวน์โหลดไปเสร็จคุณก็เล่นครับผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับพอผมเล่นปุ๊บที่อัดคลิปผมมันก็หลุดออกไปนะจะไม่เล่นให้ดูนะครับลองไปทำดูครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ